ำเนิดวัดไทยในสหรัฐอเมริกาสืบเนื่องจากพระเดชพระคุณพระพิมลธรรมหรือชอบอนุจารีมหาเถระราชบัณฑิตครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมโกษาจารย์ได้เดินทางมาดูกิจการพระศาสนาทั้งยุโรปและอเมริกาเบื้องต้นท่านได้เดินทางมายังทวีปยุโรปซึ่งเวลานั้นประเทศอังกฤษมีวัดพุทธศาสนาฝ่ายเทรวาทแบบไทยอยู่แล้วคือวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนหลังจากนั้นท่านจึงเดินทางมาเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช 2514 และได้เดินทางเยือนรัฐต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกาได้พบว่ามีพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวต่างชาติกระจายอาศัยอยู่ตามรัฐต่างๆเป็นจำนวนมากแต่ไม่ปรากฏว่ามีวัดไทยเกิดขึ้นเลยแม้แต่วัดเดียวด้วยเหตุนี้เองท่านจึงดำริที่จัดตั้งวัดไทยขึ้นในสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและศูนย์รวมการเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีไทยจึงได้รวบรวมพุทธศาสนิกชนผู้มีศรัทธาจัดสร้างวัดไทยขึ้นเป็นวัดแรกในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช 2515 คือวัดไทยลอสแองเจลิสมณรัฐแคลิฟอร์เนียและหลังจากนั้นได้จัดส่งพระสงฆ์ชุดแรกจำนวน 5 รูปมาอยู่จำพรรษาในปีนั้นต่อมาคณะสงฆ์ไทยรุ่นหลังได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณพระพิมลธรรมด้วยการสร้างวัดเพิ่มขึ้นกระจายไปตามรัฐต่างๆทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาตามแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ต้องการมีวัดไทยเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญปฏิบัติธรรมปัจจุบันปีพุทธศักราช 2556 มีวัดที่อยู่ในการดูแลของสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน 98 วัดการก่อตั้งสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาเมื่อจำนวนวัดและพระสงฆ์เพิ่มขึ้นตามระยะเวลาประกอบกับการตั้งวัดในแต่ละรัฐซึ่งมีระเบียบการปฏิบัติและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งวัดแตกต่างกันทำให้การปฏิบัติงานของพระธรรมทูตในแต่ละรัฐมีความแตกต่างและมีข้อจำกัดแม้ว่าจะเป็นวัดในพระพุทธศาสนานิกายเดียวกันแต่ไม่สามารถดำเนินการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและความสอดคล้องกันด้วยเหตุผลดังกล่าวคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาจึงได้มีการรวมตัวกันก่อตั้งองค์กรการปฏิบัติงานของคณะสงฆ์ไทยฝ่ายมหานิกายขึ้นโดยขอยื่นจดทะเบียนก่อตั้งเป็นองค์กรทางศาสนาที่ไม่แสวงหาผลกำไรตามกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 โดยใช้ชื่อว่าสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาชื่อย่อว่าสทศภาษาอังกฤษว่า The Council of Thai People in USA ซึ่งมีชื่อย่อว่า CTU ซึ่งเป็นองค์กรทางศาสนาที่ไม่มุ่งแสวงหาผลกำไรหรือ Non-Profit Organization โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อร่วมวางนโยบายส่งเสริมสนับสนุนแก้ไขปรับปรุงการปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา 2. เพื่อเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านความคิดเห็นการดำเนินการและร่วมมือประสานงานระหว่างคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา 3. เพื่อเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนความรู้การดำเนินงานและร่วมมือประสานงานระหว่างพระสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกากับคณะสงฆ์ไทยแห่งประเทศไทย 4. เพื่อให้การช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานตามกิจกรรมของวัดไทยในสหรัฐอเมริกา 5.
พื่อให้การปฏิสันถานและให้การช่วยเหลือแก่พระสงฆ์ไทยที่ปฏิบัติศาสนกิจในสหรัฐอเมริกา 6. เพื่อร่วมมือประสานงานกับองค์กรพระพุทธศาสนาและหน่วยงานอื่นๆ